วิธีหายใจเพื่อให้ร่างกายและสมองผ่อนคลายคลายเครียดคลายกังวลแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสมองแล่นขึ้นได้ Copy วิธีทำไปใช้ได้เลยครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าผมมีการทดลองเล็กๆอยากให้คุณทำนะครับลองเอามือขึ้นมาแล้วจับชีพจรของตัวเองดูตอนนี้ดูว่าตัวเองเนี่ยมีชีพจรเร็วช้าแค่ไหนสังเกตดูคร่าวๆก็ได้หรือใครที่ใส่สมาร์ทวอทช์ที่นับชีพจรหรือว่าอัตราการเต้นหัวใจนะครับก็สามารถใช้ตัวนั้นวัดได้ในการทดลองนี้นะครับผมจะให้ทุกคนนั่งตัวตรงแล้วก็หายใจเข้าลึกๆทีนี้ตอนที่เราหายใจเข้าเนี่ยพยายามอย่าให้หัวไหล่ของเรามันยักขึ้นแบบนี้อันนี้ไม่เอานะให้เราหายใจเข้าแล้วหัวไหล่ยังอยู่กับที่ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเข้าท้องเข้าปอดหรือตรงไหนเนาะเริ่มจากข้อแรกคือเวลาหายใจเข้าลึกๆเนี่ยอย่าให้เป็นอย่างนี้โอเคไหมอย่าให้หัวไหล่มันยกขึ้นมาพยายามหายใจเข้าแล้วดูนะโอเคหัวไหล่พยายามให้นิ่งอยู่กับที่นะครับลองทำอย่างนี้พร้อมกันดู2เซตหายใจเข้าลึกๆโอเคหายใจเข้าลึกๆอีกทีนึงโอเคจากนั้นนะครับรอบต่อไปเนี่ยเราจะลองผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่วงบริเวณหัวไหล่ของเราทั้งหมดนะครับเมื่อกี้แบบหลายคนตอนที่หายใจเข้าเราอาจจะปึ๊บเก่งอย่างนี้อยู่นะพยายามผ่อนคลายตัวเองอาจจะหลับตาก็ได้ฟังแต่เสียงนะครับหายใจเข้าทางจมูกลึกๆทีนี้ลองดูนะ3 2 1หายใจเข้าอีกเซตหนึ่งหายใจเข้าลึกๆโอเคทีนี้ขั้นต่อไปคือเราจะหายใจเข้า3วินาทีแล้วก็หายใจออก6วินาทีอัตราส่วนก็คือ1เท่าตัวหายใจเข้า3หายใจออก6พร้อมนะครับหายใจเข้าลึกๆเต็มปอดหายใจออกโอเคอีกเซตหนึ่งนะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกโอเครู้สึกยังไงกันบ้างครับเรามาลองเพิ่มให้หายใจเข้า4วินาทีหายใจออก8วินาทีพร้อมนะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกโอเคมีใครรู้สึกไหมว่าตอนที่หายใจเข้า4วินาทีเนี่ยมันแบบรู้สึกมันสุดนะครับให้ลองดับเบิลการหายใจเข้าดูก็คืออย่างนี้หายใจเข้าฟังเสียงได้ยินไหมคือผมหายใจเข้า2รอบภายใน4วิเอาใหม่นะโอเคลองแบบนี้ดูนะครับหายใจเข้า2จังหวะภายใน4วินาทีและหายใจออก8วินาทีไปนะโอเคง่ายขึ้นไหมครับทีนี้เซตต่อไปเราจะหายใจเข้า4วินาทีจะใช้วิธี1จังหวะหรือ2จังหวะก็ได้แต่เราจะหายใจออก15วินาทีไหวไหมลองดูหายใจเข้าลึกๆไปโอเคมีใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าตอนที่หายใจออกเนี่ยมันออกหมดก่อน15วินาทีไหมลองใหม่นะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกโอเคทีนี้ลองจับชีพจรของตัวเองดูอีกทีนึง เป็นไงครับรู้สึกว่าชีพจรมันเต้นช้าแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาถ้าใครที่อยากทำต่อนะทำได้เราสามารถใช้การหายใจเข้า4 6หรือว่า10วินาทีเท่าที่ทำไหวเนาะแล้วก็หายใจออกให้ยาวๆตั้งแต่แบบ8 15 20 30วินาทีนะครับการหายใจออกให้ยาวๆเนี่ยนะมันเป็นการช่วยให้ระบบของร่างกายเนี่ยมันผ่อนคลายซึ่งระบบที่ว่าเนี่ยก็คือระบบประสาทของเราเทคนิคการหายใจเพื่อปรับร่างกายและจิตใจเนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับโยคะพลังลมปราณกำลังภายในการนั่งสมาธิสังเกตดูว่าศาสตร์เหล่านี้มีสิ่งที่คล้ายกันก็คือการฝึก
การหายใจนอกจากนั้นนะครับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยก็มีการวิจัยในเรื่องนี้ในการใช้กับนักกีฬาก่อนแข่งขันถ้าเกิดว่านักกีฬามีการหายใจแบบนี้ที่ถูกวิธีเนี่ยช่วยให้เขาผ่อนคลายระบบประสาทได้การที่เราตื่นเต้นมากเกินไปนะครับลุกลี้ลุกลนเนี่ยมันทำให้ performance สมรรถภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นการหายใจเนี่ยสำคัญมากสำหรับนักกีฬาทีนี้มาดูคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษากันบ้างใครที่กำลังจะเข้าห้องสอบหรือต้องพรีเซนต์งานอาจารย์จะดุไหมนะครับเพื่อนจะล้อหรือเปล่าเนี่ยการหายใจแบบนี้มันช่วยให้ระบบประสาทของเรามันผ่อนคลายแล้วก็พร้อมต่อการสอบหรือพร้อมต่อการดึงข้อมูลในสมองออกมาพรีเซนต์หรือทำข้อสอบได้ลองไปทำดูคนที่ทำงานถ้าต้องพิชงานหรือว่าเจอเจ้านายหรือว่าเราจะต้องประชุมที่เรารู้สึกกังวลนะครับความรู้สึกเครียดต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราคิดงานดีๆไม่ออกแล้วก็สมรรถภาพเราลดเราสามารถใช้การหายใจแบบนี้ตอนเช้ากลางวันเย็นหรือว่าระหว่างวันก็ได้นะครับเพื่อร่างกายเข้าสู่โหมดผ่อนคลายเพื่อดึงศักยภาพของสมองและร่างกายออกมาและอีกกลุ่มหนึ่งที่คนคาดไม่ถึงคือคนที่เล่นฟิตเนสการเล่นฟิตเนสเนี่ยเราต้องเกร็งกล้ามเนื้อซึ่งมันใช้สมองนะครับสั่งการไปยังกล้ามเนื้อต่างๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราเครียดมากๆเนี่ยสมองก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายได้ดีทำให้เราแรงน้อยเล่นท่าอาจจะผิดได้และการปรับใช้หนึ่งก็คือใช้ก่อนนอนใครที่นอนไม่หลับมีความกังวลคิดต่างๆนานาเนี่ยลองหลับตาหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆนะครับสักพักหนึ่งทำไปหลายๆเซตเราจะเริ่มผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะหลับไปเองถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันด้วยนะครับ